ในโลกใบนี้มีหลายพื้นที่ที่มีสภาพภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยจนส่งผลให้ภูมิอากาศแปรปรวนหรือรุนแรงสุดขั้วจนเป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่วและแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อมนุษย์ที่อยู่อาศัยคลิปนี้อับดุลไฮทูบรวบรวม7เมืองที่มีสภาพอากาศเลวร้ายที่สุดในโลกในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้อนหนาวแห้งแล้งหรือฝนตกกับภูมิอากาศสุดขั้วตลอดจนความน่าทึ่งในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ท้าทายของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ไปติดตามกันครับ 1. ลองเยียเบียนนอร์เวย์เมืองที่อุณหภูมิสูงขึ้นเร็วที่สุดในโลกลองเยียเบียนเมืองเล็กๆบนเกาะสวาลบาร์ดประเทศนอร์เวย์อยู่ห่างจากธารน้ำแข็งขั้วโลกเหนือที่หนาวเหน็บระยะทาง 1,300 กิโลเมตรแต่ทว่าเมืองนี้กำลังกลายเป็นเมืองที่ร้อนขึ้นเร็วที่สุดในโลกซึ่งเกิดจากผลกระทบโดยตรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอดีตที่ผ่านมาที่นี่มีสภาพภูมิอากาศแบบขั้วโลกมีพื้นดินที่กลายเป็นน้ำแข็งตลอดทั้งปีอีกทั้งยังไร้แสงอาทิตย์ส่องสว่างเกือบ4เดือนต่อปีมีอุณหภูมิติดลบตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมแต่อุณหภูมิเฉลี่ยของเมืองนี้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง50ปีที่ผ่านมาอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีของเมืองนี้เพิ่มขึ้นถึง4องศาเซลเซียสซึ่งเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของโลกถึง5เท่าและที่แย่ไปกว่านั้นคือหากทั่วโลกยังคงปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อไปในอัตราที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเมืองลองเยียเบียนและส่วนอื่นๆของหมู่เกาะจะอุ่นขึ้นถึง10องศาเซลเซียสก่อนสิ้นศตวรรษที่21นี้จากความแปรปรวนของสภาพอากาศส่งผลให้ประชากรในเมืองนี้ราว 2,000 กว่าคนต้องทนทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์หิมะถล่มและบ้านเรือนถูกน้ำท่วมเนื่องจากธารน้ำแข็งละลายและฝนตกหนักอีกทั้งยังเสี่ยงต่อการฟื้นคืนชีพของเชื้อโรคในศพที่ถูกฝังไว้ใต้ดินในชั้นดินเยือกแข็งเพอร์มาฟรอสต์ที่กำลังจะละลายอีกด้วย 2. ยาคุสรัสเซียเมืองที่หนาวเย็นที่สุดในโลกยาคุสเป็นเมืองที่หนาวที่สุดในโลกที่มีคนอาศัยอยู่ราว 300,000 คนตั้งอยู่ในสาธารณรัฐซาคาของประเทศรัสเซียในช่วงฤดูหนาวอุณหภูมิที่เมืองนี้ลดต่ำสุดได้ถึงติดลบ60องศาเซลเซียสซึ่งความหนาวเย็นขนาดนี้ทำให้ชาวยาคุสต้องสวมเสื้อผ้าหลายชั้นและแสนหนักเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายต้องทนทรมานจนได้รับบาดเจ็บจากความหนาวจัดเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวเมืองแห่งนี้ทั้งเมืองจะปกคลุมด้วยหมอกน้ำแข็งการออกจากบ้านในช่วงเวลานี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีเนื่องจากความเย็นจัดจะทำให้ผิวหนังแสบแดงหรือไม่ก็มีบางส่วนบนร่างกายกลายเป็นน้ำแข็งเช่นขนตาที่ยากลำบากไปกว่านั้นก็คือเพียงแค่ข้ามคืนของเหลวในรถยนต์จะแข็งตัวและไม่สามารถใช้งานได้ดังนั้นการสตาร์ทรถทิ้งไว้ตลอดเวลาจึงเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่นี่เพราะหากดับเครื่องยนต์จะต้องเสียเวลานานในการละลายน้ำแข็งจึงจะสามารถใช้งานรถได้ดังนั้นชาวยาคุสจำนวนไม่น้อยเลือกที่จะถอดแบตเตอรี่รถยนต์ออกปล่อยรถยนต์ทิ้งไว้ตลอดฤดูหนาวที่โหดร้ายแล้วรอจนกว่าฤดูใบไม้ผลิจะมาถึงจึงจะกลับมาใช้รถยนต์ตามปกติ 3. อาริกาชิลีเมืองที่แห้งแล้งที่สุดในโลกเมืองอาริกาอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศชิลีตั้งอยู่ในทะเลทรายอัตากามาเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกจึงทำให้เมืองอาริกาแห้งแล้งที่สุดตามไปด้วยโดยปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีลดลงจาก3มิลลิเมตรเหลือเพียง 0.6 มิลลิเมตรในช่วงเวลา10ปีซึ่งส่วนหนึ่งนั้นมาจากความกดอากาศสูงที่เกิดจากภูมิศาสตร์อันซับซ้อนเช่นการมีภูเขาสูงและกระแสน้ำเย็นในมหาสมุทรแปซิฟิกขัดขวางการก่อตัวของเมฆฝนน้ำมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตอารยธรรมส่วนใหญ่ล้วนแล้วตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำแต่ไม่ใช่กับเมืองอาริกาที่ซึ่งเป็นดินแดนที่ประชากรนั้นต้องเผชิญกับวิกฤตภัยแล้งมานานหลายศตวรรษเป็นการต่อสู้กันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่ดูเหมือนจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะเมืองนี้เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลกมากว่า200ปีแล้วอย่างไรก็ตามปัญหาภัยแล้งในช่วงเวลานี้ต่างจากในอดีตเพราะมีความพยายามนำเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามาแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงโดยวิธีการต่างๆเช่นการทำฝนเทียมและการละลายทานน้ำแข็งแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้และเมื่อไม่มีน้ำฝนพืชก็ไม่สามารถปลูกได้ตามมาด้วยปัญหาอดอยากโดยปริมาณน้ำสะอาดที่สามารถใช้ได้ของคนเมืองจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลเป็นหลัก
ซึ่งน้ำทะเลยังเผชิญกับปรากฏการณ์สาหร่ายสะพรั่งหรือการเติบโตอย่างรวดเร็วของแพลงก์ต้นพืชและสาหร่ายทำให้ต้นทุนในการผลิตของอุตสาหกรรมกลั่นน้ำทะเลเพิ่มมากขึ้นราคาอาหารและค่าไฟฟ้าแพงขึ้นชาวเมืองจึงต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป 4. มอซินแรมอินเดียเมืองที่ฝนตกมากที่สุดในโลกมอซินแรมเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในรัฐเมฆาลายาของอินเดียทางตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเมืองที่มีฝนตกชุกมากที่สุดในโลกด้วยปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 11,873 มิลลิเมตรต่อปีตามบันทึกสถิติโลกของ Guinness World Record ฤดูฝนในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงกันยายนจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจนเคยมีระดับน้ำฝนเพิ่มขึ้น 1,003.6 มิลลิเมตรใน 24 ชั่วโมงถือเป็นฝนที่ตกหนักที่สุดในวันเดียวเท่าที่เคยบันทึกได้ซึ่งในเวลาเพียง1วันเมืองมอซินแรมนั้นมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยทั้งปีของเมืองอาริกาที่ชิลีประมาณ 1,600 เท่าโดยตำแหน่งทางภูมิศาสตร์บนที่ราบสูงทำให้เมืองนี้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดหย่อนซึ่งส่งผลให้มีสภาพแวดล้อมเปียกชื้นรวมทั้งทำให้เกิดดินถล่มและน้ำท่วมบ่อยครั้งซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มีอันตรายถึงชีวิตอย่างไรก็ตามชาวบ้านที่อาศัยในเมืองนี้สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่ยากลำบากไม่เหมือนใครได้อย่างสร้างสรรค์โดยทุกๆปีชาวบ้านต้องวางแผนทำสิ่งต่างๆเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูฝนเช่นซ่อมหลังคามุงหลังคาด้วยหญ้าเพื่อลดเสียงฝนที่โหมกระหน่ำลงมาสร้างสะพานจากรากไม้ที่มีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปรากไม้ก็จะยิ่งเกี่ยวพันกันแน่นกลายเป็นสะพานธรรมชาติที่แข็งแรงไว้สำหรับให้คนในพื้นที่ได้ใช้งาน 5. ซักเกอร์ปากีสถานเมืองที่มีความชื้นสูงที่สุดในโลกซักเกอร์ตั้งอยู่ในแม่น้ำสินในแคว้นสินของปากีสถานมีอากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปีโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนอุณหภูมิอาจสูงถึง50องศาเซลเซียสควบคู่ไปกับความชื้นสัมผัสที่สูงมากจนเป็นเมืองที่มีความชื้นมากที่สุดในโลกด้วยความร้อนและความชื้นในระดับที่รุนแรงนี้ทำให้ชาวเมืองรู้สึกอึดอัดและเหนื่อยล้าง่ายเพราะเหงื่อนั้นไม่สามารถระเหยไปในอากาศได้ตามต้องการความชื้นที่สูงทำให้ประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนความร้อนลดลงนอกจากนี้ความชื้นสูงของเมืองซักเกอร์ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตในด้านอื่นๆเช่นการเกิดเชื้อราการเน่าเปื่อยของพืชและการเจ็บป่วยในสัตว์ในขณะที่อาคารบ้านเรือนเกิดการเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วจากการเกิดสนิมการบวมของไม้และเกิดการกัดกร่อนของชิ้นส่วนโลหะในยานพาหนะและอากาศยานอีกทั้งความชื้นสูงนั้นยังส่งผลให้ประสิทธิภาพการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ลดลงอีกด้วย 6. เอลอันโตเมืองที่อยู่สูงที่สุดในโลกเอลอันโตตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงแอนดิสเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศโบลิเวียมีประชากรอาศัยอยู่ราว1ล้านคนและเป็นเมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่ในจุดที่สูงที่สุดในโลกด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 4,150 เมตรทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีแต่ว่าขาดออกซิเจนสำหรับหายใจการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่สูงแห่งนี้ทำให้รู้สึกว่าแก่ก่อนวัยอันควรเนื่องจากความสูงทำให้ชาวเมืองเกิดอาการปวดศีรษะคลื่นไส้อ่อนเพลียและหายใจลำบากโดยเฉพาะผู้ที่มาเยือนจากพื้นที่ที่ต่ำกว่าการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมจึงเป็นเรื่องยากการปีนขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นก็ทำให้รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติราวกับกำลังเดินไต่เขานี่นับเป็นความทรงพลังแห่งธรรมชาติที่แม้มองไม่เห็นได้ด้วยตาแต่ว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตโดยตรงเอลอันโตเมืองที่สูงที่สุดในโลกเมืองนี้มีอายุไม่มากและการใช้ชีวิตก็ยากลำบากแต่ทว่ากลับเป็นจุดหมายปลายทางของผู้อพยพจำนวนมากที่อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมเพราะที่นี่ไม่เคยถูกปล่อยไว้อย่างโดดเดี่ยวเกิดเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทั้งในแง่ของการพัฒนาและการปรับตัวของผู้คนจนกลายเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์ที่สุดเมืองหนึ่งในลาตินอเมริกา 7. คูเวตซิตี้คูเวตเมืองที่ร้อนมากที่สุดในโลกบนโลกใบนี้มีหลายเมืองที่ประชากรพากันกล่าวอ้างว่าเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดตามความรู้สึกของผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นๆแต่ว่าเมืองที่ยืนหยัดในตำแหน่งนี้ได้อย่างแท้จริงคือคูเวตซิตี้เมืองหลวงของประเทศคูเวตตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางมีอากาศร้อนจัดตลอดทั้งปีโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนอุณหภูมิอาจสูงถึง54องศาเซลเซียสซึ่งเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดที่เคยบันทึกได้ที่เมืองนี้ท
ทำให้คูเวตซิตี้กลายเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดในโลกเป็นอากาศร้อนจัดจนคนในพื้นที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่สามารถอาศัยอยู่ได้คูเวตซิตี้ขึ้นชื่อในเรื่องปริมาณน้ำฝนที่น้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเมื่อผนวกกับการเป็นเมืองที่ร้อนจัดที่สุดในโลกทำให้ทุกอย่างย่ำแย่ลงไปอีกรัฐบาลอนุญาตให้จัดงานศพได้เฉพาะในตอนกลางคืนแทนเวลากลางวันและจำกัดระยะเวลาที่ประชาชนจะอยู่นอกบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดที่แผดเผาโดยชาวคูเวตซิตี้จำนวน3 ล้านคนมีแนวโน้มที่จะอยู่ในบ้านอยู่ในรถยนต์และอยู่ในสำนักงานที่มีเครื่องปรับอากาศเพื่อรักษาชีวิตรอดจากความร้อนซึ่งแน่นอนว่าครีมกันแดดและการอาบน้ำเย็นเป็นสิ่งจำเป็นแต่ความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้น้ำเย็นกลายเป็นน้ำอุ่นหรือไม่ก็น้ำร้อนจัดเปลี่ยนห้องน้ำให้กลายเป็นห้องซาวน่าที่แย่ไปกว่านั้นคือเหล่าสัตว์ต่างๆอย่างนกพิราบร่วงหล่นจากท้องฟ้าขณะที่บินเพราะตายด้วยอากาศร้อนทำให้ชาวบ้านมักจะเห็นนกพิราบพยายามเอาชีวิตรอดด้วยการรวมตัวกันในร่มเงาเพื่อรักษาชีวิตของพวกมันเอาไว้